รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยซึ่งส่งผลต่อทุกคนในการใช้รถใช้ถนนนะคะเพราะฉะนั้นเรามาฟังการพยากรณ์อากาศในวันที่ 14 กันยายนกันเลยค่ะพยากรณ์อากาศภาคเหนือกับเจ้าภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองตกหนัก80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์กับเจ้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ23-24 องศาเซลเซียสกับเจ้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ30-31 องศาเซลเซียสกับเจ้าและมีลมตะวันออกพัดเข้ามาบริเวณภาคเหนือของเรากับเจ้าอยู่ที่ประมาณ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับเจ้าภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีชัยนาทนครสวรรค์อุทัยธานีและลพบุรีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 30-32 องศาเซลเซียสและมีลมแปรปรวนอยู่ที่ประมาณ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้ากระจาย80%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญเลยสุรินทร์หนองคายศรีสะเกษและขอนแก่นมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 23-24 องศาเซลเซียสและมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 29-32 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกพัดเข้ามา 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งเช่นจังหวัดระยองตากจันทบุรีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 30-31 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้มีความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆมากมีฝนฟ้าคะนองกระจายเกือบ40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดชุมพรเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์มีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคลื่นทะเลสูง 1 เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้ากระจายเกือบทั่วไป60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดพังงาระนองอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-31 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้มีความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2 เมตรค่ะพยากรณ์อากาศกรุงเทพและปริมณฑลกรุงเทพและปริมณฑลมีเมฆมากมีโอกาสฝนตก70%มีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 25-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 30-31 องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกพัดเข้ามามีความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะต่อมานะคะเรามารับชมการพยากรณ์อากาศล่วงหน้า7 วันนะคะตั้งแต่วันที่ 14 กันยายนถึงวันที่ 21 กันยายนค่ะรับชมกันเลยค่ะพยากรณ์อากาศภาคเหนือล่วงหน้า7 วันกับเจ้าภาคเหนือมีฝนฟ้ากระจาย60-80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักกระจายเป็นบางพื้นที่มีลมแปรปรวนประมาณ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับเจ้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสกับเจ้าและมีลมสูงสุดกับเจ้าอยู่ที่ประมาณ 30-34 องศาเซลเซียสกับเจ้าพยากรณ์อากาศคาดการณ์ล่วงหน้า7 มื้อของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้ากระจาย60-70%ของพื้นที่
และก็มีลมแปรปรวนประมาณ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 31-34 องศาเซลเซียสด้วยค่ะเด้อพยากรณ์อากาศภาคกลางล่วงหน้า 7 วันนะคะภาคกลางมีฝนตกกระจายทั่วไปร้อยละ 40-70 ของพื้นที่มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามามีความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 31-34 องศาเซลเซียสค่ะพยากรณ์อากาศล่วงหน้า 7 วันภาคตะวันออกภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งลมตะวันตกเฉียงใต้มีความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียสค่ะพยากรณ์อากาศล่วงหน้า 7 วันภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆถึงกระจายร้อยละ 30-40 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้มีความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรพยากรณ์อากาศล่วงหน้า 7 วันภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้ากระจายเป็นแห่งๆร้อยละ 30-40 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้มีความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2 เมตรค่ะพยากรณ์อากาศล่วงหน้า 7 วันของกรุงเทพและปริมณฑลนะคะกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งประกอบไปด้วยมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามามีความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 31-35 องศาเซลเซียสค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนางสาวชลาภรณ์ ก็ชาลีผู้ดำเนินรายการนะคะขอจบการนำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ